เอาไปเลยสีโพโพเลยโอเคครับไปเลย go let's go kick Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. พี่ตาไปทางนี้ด้วยเนี่ยมาทางนี้มากสิเนี่ยทางเนี้ยโอเค go this way โอเคไปว้าวจะขี่ตรงไหนครับขี่ตรงนี้เองไหมไม่เอาเราเหรอโอเคงั้นไป4 แบงค์ไหมงั้นไปหาป๊าป๊าไปโซนข้างนอกหาป๊าป๊าเดี๋ยวไปดูเฮียพักกลับมาหรือยังไปโก้คืนหมวกนะคะหมวกจักรยานมีให้ยืมนี่นะคะโซนสกูตเตอร์ก็มีนะคะจักรยานโซนนี้เป็นโซนออกกำลังกายนะคะ
อยู่นี่เราตะโกนมาตรงนี้หายมาเอามาที่หา จ้าต้าเขาจะได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้าเขาจะมาโบกมือบ๊ายบายเธอ โอเค จักรยานต้าอยู่ตรงนู้นอ่ะ ต้าไปเลยกระยานเข้าไปเลย ไป อ่ะเฮียพักไปส่งน้องหน่อย จักรยานอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้นอ่ะ เบาเบา มาใกล้ๆมาใกล้ๆเฮโร่มิสเตอร์พีกไปไหนเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยเบาอยากมาทักทายป๊าตรงนี้ เลยต้องวนใหม่เมื่อกี้เลยอ่ะป๊าไปขนสิ โขน เนี่ย ไม่ ป๊าไปขนสิ ไม่มีแรงหรอก มืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะบายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบายบายค่ะ